สวัสดีค่ะวันนี้ดิฉันก็จะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องของคู่รักคู่หนึ่งคู่รักคู่นี้ได้มาหาดิฉันคนละรอบกันผู้ชายมาหาก่อนดิฉันขอให้นามผู้ชายคนนี้ว่าโจเมื่อโจเข้ามาหาดิฉันได้มองเห็นดวงตาเขาแล้วก็รู้สึกว่าดวงตาเขาสวยงามมากในใบหน้านี่ดวงตาโดดเด่นมากเราสองคนหลับตาทำสมาธิร่วมกัน เสร็จแล้วดิฉันก็ได้มองย้อนกลับไปในอดีตชาติของเขาซึ่งน่าจะเป็นชาติก่อนหน้าชาติปัจจุบันนี้ได้มองเห็นโจอยู่ในร่างของชายตาบอดชายตาบอดคนนี้น่าสงสารมากไม่มีใครเลยในชีวิตเขามีแต่หมาตัวเดียวหมาตัวนั้นเป็นหมาที่นำทางให้เขาเป็นเสมือนดวงตาเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวเป็นทุกอย่างสำหรับโจชีวิตของโจมีความสุขได้ก็เพราะหมาตัวนั้นเมื่อมองเห็นแล้วดิฉันก็รู้สึกว่าชีวิตของโจในชาติที่เป็นคนตาบอดนั้นดูแล้วไม่มีกรรมอะไรที่น่าสนใจก็เลยคิดว่าน่าจะต้องมีกรรมใดๆกรรมหนึ่งที่ทำให้โจนั้นเกิดเป็นชายตาบอดก็เลยย้อนกลับไปไกลอีกในชาติที่ไกลออกไปนั้นน่าจะเป็นสักประมาณ 3-4,000 ปีที่ผ่านมาดิฉันได้มองเห็นโจอยู่ในสภาพของผู้ชายคนหนึ่งกำยำใหญ่มากตัวโตมากเขาอยู่ในสถานะที่เป็นทหารซึ่งเป็นทหารที่กำลังจะเอาความลับจากเฉลยศึกซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามเขากำลังพยายามที่จะล้วงความลับจากชายคนนั้นโจไม่ได้คำตอบสักทีก็เลยเอาเหล็กแหลมไปเผาไฟแล้วเอาเหล็กแหลมนั้นมาจิ้มในดวงตาของเฉลยศึกหนึ่งข้างก็ยังไม่ได้คำตอบเอาเผาไฟอีกจิ้มเข้าไปในดวงตาอีกข้างหนึ่งก็ไม่ได้คำตอบจนเฉลยศึกนั้นตายไปด้วยความทุกข์ทรมานเจ็บปวดมากมองเห็นภาพนั้นแล้วดิฉันก็ลืมตาแล้วก็ถามโจว่าคุณมีปัญหาดวงตาหรือเปล่าโจบอกว่าใช่ฉันมีปัญหาดวงตามาตั้งแต่เด็กและเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้ฉันเพิ่งผ่าตัดดวงตาไปเมื่อได้ฟังดังนั้นดิฉันก็เลยเล่าเหตุการณ์ที่มองเห็นให้โจฟังโจก็เข้าใจในทันทีเลยว่าทำไมเขาถึงได้มีปัญหาดวงตาเมื่อได้รับรู้ดังนั้นเขาก็ต้องกลับไปนั่งสมาธิแผ่เมตตาขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรดิฉันก็ได้สอนเขาไปเสร็จแล้วเราก็คุยกันต่อโจได้ขอให้ดิฉันช่วยดูในเรื่องความรักของเขาให้หน่อยดิฉันก็ตกลงเราก็นั่งสมาธิร่วมกันและดิฉันก็ได้มองเห็นภาพประทับใจภาพหนึ่งก็คือว่าณตอนนี้โจได้อยู่กับคนรักของเขาแล้วซึ่งคนรักของเขานั่นก็คือหมาตัวนั้นนั่นเองหมาตัวนั้นซึ่งเป็นหมานำทางของเขาได้กลับชาติมาเกิดเป็นมนุษย์ผู้หญิงซึ่งณตอนนี้ได้เป็นคู่รักของโจรู้สึกประทับใจมากและเขาได้บอกดิฉันว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะรักใครได้มากมายขนาดนี้เมื่อได้เจอผู้หญิงคนนี้ก็รู้สึกว่าผูกพันรู้จักเขามาก่อนรักเขาตั้งแต่แรกเห็นและตอนนี้เขาก็ได้เข้าใจซาบซึ้งใจแล้วว่าเป็นเพราะเหตุไรหลังจากที่โจได้กลับไปสักประมาณ2 สัปดาห์มีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาดิฉันเราก็นั่งสมาธิร่วมกันดิฉันได้มองย้อนกลับไปในอดีตชาติเขาได้เป็นผู้ชายที่มีฟาร์มเลี้ยงหมามีหมาซึ่งเลี้ยงไว้เพื่อขายเลี้ยงหมาไว้เยอะไว้เพื่อขายได้ทรมานหมามามากเกิดมาในชาตินี้ผู้หญิงคนนั้น
มีทุกข์ในเรื่องสุขภาพ เมื่อเราได้คุยกันไปสักพักหนึ่งดิฉันก็ถามว่าเธอมาหาดิฉันเนี่ยมารู้จักจากใครผู้หญิงคนนี้ก็ได้บอกว่าแฟนของเขาชื่อโจที่ได้มาหาดิฉันเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนได้บอกดิฉันได้บอกเขาให้มาหาดิฉันก็เลยบอกว่าอ๋อตอนนี้ดิฉันเข้าใจแล้วเพราะว่าเธอในอดีตชาติที่ทำร้ายหมานั้นได้เกิดมาเป็นหมาแล้วก็ได้ดูแลโจด้วยความดีที่ได้ทำไว้ได้ดูแลโจเป็นหมานำทางของโจนั้นและด้วยความผูกพันกับโจชาตินี้จึงเกิดมาเพื่อที่ได้กลับมาหาโจอีกนี่คือความรักความผูกพันที่มีต่อกันจนถึงปัจจุบันชาติแม้ว่าเขาทั้งสองจะเป็นคนแล้วก็เป็นสัตว์ก็ได้กลับมาเจอกันอีกแล้วก็ได้อยู่ร่วมกันอีกก็เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจที่อยากจะเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะขอบพระคุณมากที่ร่วมรับฟังค่ะเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าเรื่องอื่นๆให้ฟังอีกนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ